สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้จะมาบรรเลงขิมให้เพื่อนๆฟังกันนะคะเพลงที่นำมาบรรเลงในวันนี้ค่ะคือเพลงเดือนเพ็ญนะคะโดยวันนี้ขิมที่ใช้ในการบรรเลงค่ะจะเปลี่ยนมาเป็นขิมผีเสื้อสายทองเหลืองที่ผ่านมาที่บรรเลงกันเนี่ยจะใช้เป็นขิมคางหมูแล้วก็สายเนี่ยจะเป็นสายสเตนเลสยังไงลองฟังกันดูนะคะว่าขิมผีเสื้อสายทองเหลืองแบบไทยๆเราเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงกันบ้าง ลองรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ